นี่คือคลิปวิดีโอคนหายที่มียอดวิวสูงที่สุดในประวัติศาสตร์อินเทอร์เน็ตครับชายหนุ่มชาวเยอรมันเดินเข้ามาในสนามบินด้วยท่าทีปกติแต่จู่ๆเขาก็ทิ้งพาสปอร์ตทิ้งกระเป๋าเดินทางและวิ่งหนีสุดชีวิตออกไปจากอาคารผู้โดยสารเขาปีนข้ามรั้วลวดหนามสูงถึง 2.5 เมตรวิ่งหายเข้าไปในป่าทึบและไม่มีใครบนโลกใบนี้ได้เห็นเขามีชีวิตอีกเลยครับทะเลสาบป่าลึกหรือถูกลักพาตัวเขาวิ่งหนีอะไรหรือหนีใครยินดีต้อนรับสู่แฟ้มลับ X-Fact ครับวันนี้เราจะพาไปไขคดีปริศนาที่โด่งดังที่สุดในปี 2014 เรื่องราวเริ่มต้นขึ้นเมื่อลาสมิตตังชายหนุ่มวัย 28 ปีเดินทางไปพักร้อนกับกลุ่มเพื่อนที่เมืองตากอากาศโกลเด้นแซนด์ประเทศบัลแกเรียเมืองนี้เปรียบเสมือนสวรรค์ของนักท่องเที่ยววัยรุ่นเพราะค่าครองชีพถูกและปาร์ตี้สุดเหวี่ยงครับทริปนี้ลาสร่าเริงและปกติทุกอย่างครับจนกระทั่งคืนสุดท้ายก่อนเดินทางกลับลาสกับเพื่อนๆไปนั่งกินแมคโดนัลด์และบังเอิญไปมีปากเสียงกับกลุ่มแฟนบอลของสโมสรบาเยิร์นมิวนิกด้วยความเมาการโต้เถียงลุกลามกลายเป็นการชกต่อยลาสโดนชกเข้าที่กรามและหูอย่างแรงจนล้มลงรุ่งขึ้นเขาไปหาหมอประจำเมืองและพบว่าเยื่อแก้วหูทะลุหมอสั่งห้ามเขาขึ้นเครื่องบินเด็ดขาดครับเพราะความกดอากาศบนเครื่องอาจทำให้เขาปวดหูจนช็อกเลือดออกในสมองหรือหูหนวกถาวรได้เพื่อนๆต้องบินกลับเยอรมนีก่อนทิ้งลาสไว้ลำพังเพื่อรอให้แผลหายและนั่นคือวินาทีที่ความโดดเดี่ยวเริ่มกลืนกินเขาครับลาสถูกแนะนำให้มาเช่าโรงแรมราคาถูกแถวสนามบินชื่อโฮเทลคัลเลอร์ย่านนี้ไม่ใช่ที่สำหรับนักท่องเที่ยวเลยครับมันเปลี่ยวและดูอันตรายก่อนหน้านั้นหมอได้จ่ายยาปฏิชีวนะชื่อเซฟูร็อกซิม500 มิลลิกรัมให้เขากินเพื่อกันหูติดเชื้อแต่หลังจากลาสกินยาเม็ดนั้นเข้าไปพฤติกรรมของเขาก็พลิกหน้ามือเป็นหลังมือเลยครับภาพวงจรปิดของโรงแรมในคืนนั้นจับภาพลาสเดินวนเวียนไปตามโถงทางเดินตอนกลางคืนที่เที่ยงคืนเขาไม่ยอมเข้าห้องนอนเอาแต่หลบซ่อนตัวในลิฟต์นานหลาย10 นาทียิ่งไปกว่านั้นตอนตี 1ลาสเดินออกจากโรงแรมไปในความมืดเพียงลำพังและกลับมาอีกทีตอนตี 2ไม่มีใครรู้ว่า1 ชั่วโมงนั้นเขาออกไปเจอใครหรือเกิดอะไรขึ้นกับเขาลาสเริ่มพิมพ์ข้อความและโทรศัพท์หาซานดราแม่ของเขาที่เยอรมนีด้วยความตื่นตระหนกสุดขีดแม่บล็อกบัตรเครดิตผมเดี๋ยวนี้พวกมันกำลังตามล่าผมพวกมันจะฆ่าผมเขาบอกแม่ว่ามีผู้ชาย4 คนขับรถสะกดรอยตามเขามาเขาไม่กล้าอยู่ในห้องพักและต้องปีนหน้าต่างหนีลงมาซ่อมตัวซานดราพยายามปลอบใจลูกและจองตั๋วเครื่องบินเที่ยวแรกสุดให้เขาบินกลับในเช้าวันรุ่งขึ้นแต่ข้อความสุดท้ายที่ลาสพิมพ์ส่งมาตอนตี 3กลับเป็นคำถามที่น่าขนลุกว่ายาที่หมอให้มามันคือยาอะไรกันแน่แม่เช้าวันที่ 8 กรกฎาคมลาสนั่งแท็กซี่มาถึงสนามบินวาน่าภาพวงจรปิดจับภาพเขาเดินสะพายกระเป๋าท่าทางดูสงบลงเขาโทรศัพท์หาแม่และบอกว่าผมถึงสนามบินแล้วนะแม่ปลอดภัยแล้วแต่ก่อนจะขึ้นเครื่องเขาถูกบังคับให้ไปพบหมอประจำสนามบินเพื่อขอใบรับรองไมค์แพทย์ว่าหูของเขาจะไม่ระเบิดตอนเครื่องเทคออฟลาสเดินเข้าไปในห้องตรวจหมอคอสตอฟให้การว่าลาสมีท่าทีนั่งตัวสั่นหวาดประแวงและพึมพำว่าไม่อยากตายแล้วจู่ๆก็มีคนงานก่อสร้างของสนามบินเปิดประตูห้องเข้ามาเพื่อจะซ่อมแอร์ทันทีที่ลาสเห็นชายแปลกหน้าคนนั้นเขาสติแตกสุดขีดตะโกนลั่นห้องว่าผมไม่อยากตายที่นี่เขาทิ้งกระเป๋าเสื้อผ้าทิ้งพาสปอร์ตทิ้งโทรศัพท์มือถือไว้บนโต๊ะหมอแล้ววิ่งสปรินต์ตายออกจากห้องพยาบาลวิ่งทะลุฝูงชนออกประตูกระจก
และวิ่งหายเข้าไปในป่าทึบด้านหลังสนามบินร่างกายของเขาถูกลบหายไปจากโลกใบนี้นับตั้งแต่วินาทีนั้นหลังการหายตัวไปตำรวจบัลแกเรียระดมกำลังพลและสุนัขดมกลิ่นปูพรมค้นหาทั่วป่าซานดราแม่ของเขาถึงขั้นจ้างนักสืบเอกชนมือชำนาญบินข้ามประเทศมาช่วยหาไม่เจอแม้แต่รอยเท้าหรือเศษเสื้อผ้าชาวเน็ตทั่วโลกเริ่มตั้งทฤษฎีที่มืดมนที่สุดครับว่าน่าเป็นเมืองที่ขึ้นชื่อเรื่องมาเฟียขบวนการค้ามนุษย์ลาสไปรู้เห็นอะไรเข้าจนถูกสั่งเก็บหรือเปล่าหรือเขาแอบรับจ้างกลืนยาเสพติดขนข้ามประเทศแล้วยาเกิดแตกในท้องทำให้เขาหลอนแล้ววิ่งหนีไปตายในป่าแต่เมื่อแพทย์ผู้เชี่ยวชาญด้านประสาทวิทยาและจิตเวชเข้ามาวิเคราะห์พวกเขาพบคำตอบทางวิทยาศาสตร์ที่อธิบายได้ทุกอย่างน่ากลัวกว่ามาเฟียหลายเท่าครับประการแรกลาสถูกชกเข้าที่กรามจนแก้วหูทะลุแรงกระแทกนี้รุนแรงพอที่จะทำให้เกิดภาวะสมองกระทบกระเทือนหรือ traumatic brain injury ปกติแล้วสมองเราจะมีเกราะป้องกันที่เรียกว่า blood brain barrier เพื่อไม่ให้สารเคมีในเลือดหลุดเข้าไปในสมองแต่แรงกระแทกอาจทำให้เกราะนี้ร้าวครับทำให้ตัวยาปฏิชีวนะเซฟูร็อกซิม500มิลลิกรัมที่เขากินทะลุเข้าไปป่วนสารเคมีในสมองโดยตรงตัวยานี้ไปขัดขวางการทำงานของตัวรับกาบาในสมองซึ่งมีหน้าที่ควบคุมความสงบส่งผลให้เกิดภาวะที่พบได้ยากมากๆคืออาการโรคจิตประสาทหลอนจากยาหรือ antibiotic induced psychosis ผู้ป่วยจะหวาดประแวงขั้นสุดเห็นภาพหลอนคิดว่ามีคนจะมาฆ่าเขาเมื่อสมองที่ช้ำมาเจอกับผลข้างเคียงของยาและความเครียดที่อยู่คนเดียวในประเทศแปลกหน้ามันคือระเบิดเวลาทางจิตเวชครับคนงานก่อสร้างที่เปิดประตูเข้ามาในสายตาของลาสที่สมองกำลังรวนคือมือปืนที่กำลังจะมาปลิดชีวิตเขาไม่ได้วิ่งหนีมาเฟียเขาแค่กำลังวิ่งหนีความหวาดกลัวที่สมองของเขาสร้างขึ้นมาเองคดีนี้ทิ้งบาดแผลที่ไม่มีวันหายให้กับครอบครัวมิตรต่างครับและสอนให้เรารู้ว่าภาวะฉุกเฉินทางการแพทย์เวลาไปเที่ยวต่างแดนคือเรื่องที่อันตรายที่สุดการกินยาที่เราไม่รู้จักอาจนำมาซึ่งผลข้างเคียงที่คาดไม่ถึงการเตรียมยาสามัญประจำบ้านและอุปกรณ์ทำแผลเบื้องต้นไปจากประเทศตัวเองคือสิ่งที่นักเดินทางทุกคนต้องทำครับผมแนะนำให้พกชุดกระเป๋าปฐมพยาบาลพกพาหรือ Travel First Aid Kit ติดกระเป๋าไว้เสมอตัวนี้มีช่องแบ่งยาชัดเจนและอุปกรณ์ทำแผลครบครันผมแปะพิกัดของแท้ไว้ที่ตะกร้าและลิงก์ด้านล่างนะครับมีไว้อุ่นใจกว่าไปลุ้นเอาดาบหน้าครับคุณผู้ชมล่ะครับเชื่อทฤษฎีผลข้างเคียงทางสมองหรือยังแอบคิดว่ามีมาเฟียวาน่าเข้ามาเกี่ยวข้องจริงๆครับคอมเมนต์บอกผมหน่อยนะครับถ้าชอบการไขปริศนาสไตล์ X-Fact ที่เจาะลึกแบบนี้ฝากกดไลค์และ Subscribe ด้วยนะครับแล้วพบกันใหม่คดีหน้าสวัสดีครับ